Hello, everybody. My name is TJ, and today I am joined by the Season 2 champion for the Asia Pacific Grandmasters. It's Bankyugi. Bankyugi, how have you been since Season 2? Have you been enjoying your break from competitive Hearthstone? โอ้โหซึ่งว่าสนุกมากครับแล้วก็ GM เป็นปีแรกของผมนะครับที่ผมได้เข้ามาก็รู้สึกแบบว่าสนุกมากตื่นเต้นมากมีหลายอารมณ์มากครับทั้งสัปดาห์ที่มีความสุขมากๆสัปดาห์ที่โอ้โหเต็มไปด้วยความผิดหวังครับแล้วก็ได้หลังจากจบ GM ไปใช่ไหมครับ GM ซีซั่นแรกของผมไปใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหตัวเองนี่ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นอีกเยอะเลยครับเพราะว่าในแต่ละคน16คนที่จะเข้ามาใหม่แล้วก็16คนที่ยังอยู่ปัจจุบันก็โอ้โหมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับและคิดว่ายังไงก็จะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ฝึกซ้อมให้เต็มที่เพราะว่าอนาคตก็ยังมีการแข่งขันในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงอีกค่อนข้างที่เยอะแน่นอนครับผมก็ช่วงพักใช่ไหมครับช่วงพักผ่อนก็มีไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวครับก็ไปพวกทะเลภูเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าประเทศไทยก็มีพื้นที่ที่แบบสวยๆแล้วก็ที่ผมยังไม่ได้ไปเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา GM ก็โอ้โหแทบไม่ได้ไปไหนเลยครับพี่ก็ซ้อมจันทร์จะหลดอาทิตย์เลยครับก็ซ้อมทั้งวันเลยอะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามันก็ความกดดันก็เยอะใช่ไหมครับก็อยากจะซ้อมให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็เลยพอได้ช่วงเบรกช่วงพักมามันก็ผ่อนคลายขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องการเรียนด้วยเพราะว่าผมก็ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยครับก็ต้องก็ไปโฟกัสกับจุดนั้นมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าช่วงเบรกมาก็มีได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวเหมือนกันครับผม So it was a break from Hearthstone, but not necessarily a break from everything else. Still had a lot going on in life. Well, that's good. Good that you've been keeping busy. And I mean, this was your first GM season, and you ended up qualifying for Worlds, which is an incredibly impressive feat. Was that a goal of yours when starting to compete in the Masters tours? And did you have expectations that you were going to qualify for Worlds in your first year? ตอนแรกก็ผมก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาเป็น GM ใช่ไหมครับเพราะว่ารู้ว่าแบบมันก็ค่อนข้างยากแล้วบวกกับเราไม่เคยมีตัวอย่างที่เห็นเป็นคนไทยที่เขาสามารถไปเป็น GM ก่อนเราอะไรเงี้ยครับแล้วซึ่งเราก็เป็นคนแรกของคนไทยด้วยใช่ไหมครับก็เลยตอนแรกที่ผมเล่นเล่น Master Tour อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็แค่คาดหวังทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดคาดหวังแค่แบบว่าทำผลงานตามที่เราแบบว่าฝึกซ้อมมาแล้วก็แบบเพื่อให้ได้เงินรางวัลอะไรแบบนี้ครับเราไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกว่า GM ซีซั่นแรกว่าเราจะต้องไปโวลอะครับพี่เราแค่ต้องการอย่างที่ผมเคยพูดกับพี่เป้ใช่ไหมครับว่าเราต้องการแค่อยู่รอดต้องการให้ทำผลงานของเราให้ดีที่สุดให้คนไทยได้แบบมีความสุขอะไรแค่นั้นก็เพียงพอสำหรับ GM ซีซั่นแรกสำหรับผมเป็นแล้วครับ Well, you did a lot more than just stay in. As very impressive getting there, getting to Worlds on your first shot. So, speaking of being new, it seems that many of the other Worlds competitors may be underestimating you because you don't necessarily have the history of big tournament results. Um, do you sort of think this is true that they may underestimate you, and do you think that could work to your advantage? คือสำหรับผมคิดว่าทุกคนไปถึงจุดนั้นครับอย่างที่เคยพูดว่าผมว่าคงไม่มีใครกล้าที่จะประมาทใครแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้เห็นผลงานจากไม่ว่าจะเป็น Go Series หรือว่าจาก GM ซีซั่นต่างๆใช่ไหมครับผมว่าทุกคนไปถึงจุดนั้นทุกคนเท่าเทียมกันครับผมว่ามันวัดกันที่เราฝึกซ้อมมาวัดกันที่ไลน์อัพทั้งหมดแล้วอะครับพี่ผมว่ายังไงทุกคนไม่มีใครประมาทใครแน่นอนครับเพราะผมว่าถึงจุดนั้นผมว่าทุกคนเริ่มต้นที่100เท่ากันแล้วครับพี่อยู่ที่ว่าใครจะสามารถจัดการกับ100%ตรงนั้นที่เหลือให้ดีกว่ากันครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่าไม่มีใครประมาทใครแน่นอนครับ Well, speaking of the other 7 players that are competing at Worlds, what are your thoughts on the other players, and who do you think is the front runner, the favorite, to win the whole thing? ก็อีก7คนที่เหลือใช่ไหมครับอย่างที่แน่นอนที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วข้อมูลเบื้องต้นก็คือเขาทั้ง7คนมีประสบการณ์แล้วก็มีผมว่ามีประสบการณ์มีความคุ้นชินที่มากกว่าผมแน่นอนครับเพราะว่าหลายๆคนก็เคยผ่านโบว์มามากกว่า1ครั้งแล้วใช่ไหมครับซึ่งซึ่งผมว่าเขาทั้ง7คนก็เก่งอะเก่งกันหมดครับแต่ต่างคนละสไตล์ครับผมก็ผมว่าส่วนสำหรับคนที่ผมคิดว่า
ที่น่ากลัวหรือเป็นตัวเต็งสำหรับรายการนี้ผมคงยกให้เป็นบัตตี้เฟสแล้วกันครับด้วยความที่ว่าประสบการณ์เขาค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เขาก็เก่งผมก็ได้ศึกษาตามดูวิดีโอเก่าๆของเขาอยู่เหมือนกันครับผมว่าเขาเป็นคนที่เล่นค่อนข้างดีครับละเอียดมากๆครับผม I think I've done 4 interviews up until this point, and every player but Bloodyface has answered Bloodyface. So honestly, ครับผม not surprised to hear you say Bloodyface as well. I mean, 3 world championships in a row is quite the feat. But you mentioned earlier that you're the only Thai player to make it to Grandmasters. I also believe you're the only Thai player to ever qualify for a world championship, and there's even been a limited amount of players from Southeast Asia as a region that have qualified to the world championship. Does that put any pressure on you from maybe your Thai fans to succeed because you're the only one, or do you think that they're just happy that you got there to begin with? คือผมว่าสำหรับตัวมุมมองผมเองใช่ไหมครับผมว่าถ้าผมพูดถ้าผมว่าคนอื่นน่าจะมองไงผมว่าเขาคือความกดดันมันมีอยู่แล้วครับพี่เราก็แต่ว่าสำหรับตัวเองก็ไม่อยากให้ตัวเองกดดันมากอยากจะทำผลงานตัวเองให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับคือต้องบอกว่าผมว่าโวมันเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับคนไทยด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์ไม่มีคนไทยคนไหนได้ไปมาก่อนถามว่ามันตื่นเต้นมากๆเลยครับพี่มันแต่ว่ามันก็คงเต็มไปด้วยความสุขนะครับไม่ว่าผมว่าจะแพ้หรือชนะยังไงคนไทยคงมีความสุขที่ได้เห็นคนไทยตัวแทนคนไทยคนนึงได้เห็นธงชาติไทยไปโบกสะบัดอยู่ตรงนั้นนะครับผมว่ายังไงทุกคนน่าจะต้องภูมิใจนะครับแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยมีรอยยิ้มได้นะครับไม่ว่าผลงานจะออกมายังไงก็ตามแต่ผมว่าผมก็จะทำให้เต็มที่ใส่ให้เกินร้อยแน่นอนครับแล้วก็อยากจะทำให้คนไทยได้มีความสุขได้ภูมิใจกันอีกครั้งหนึ่งแน่ๆครับ Well, that's good. Also, there's always a competition between the regions as a whole, Asia Pacific, Europe, and Americas for who's gonna try and get the most titles. I guess China as well. China has a world champion now, so not to add any more pressure onto him, but I kind of want to talk about the metagame. Or kind of the timing of the metagame once the World Championship takes place. The metagame will be, a little bit less than a month old, which means that there'll still probably be some fresh decks, and the meta won't be as solved. What do you think about sort of the timing of the metagame for the World Championship? Do you think it's kind of a sweet spot, or do you think that you'd rather have more time? What do you think is your strength as a player when it comes to sort of that deck building, whether it's building decks from a fresh meta or building decks from a solved meta? ผมว่าตลอด1 เดือนที่ผ่านที่กำลังจะไปถึงเวิลด์ใช่ไหมครับผมว่าเมตาน่าจะค่อนข้างนิ่งนะครับสำหรับผมนะครับผมว่าตอนนี้เราก็พอคงเห็นทรงแล้วนะครับว่าคัสไหนกำลังที่จะมานะครับว่าไหนที่จะไม่มาถูกไหมครับแล้วก็ผมว่าสำหรับตัวผมใช่ไหมถ้าถามว่าผมชอบเมตาที่นิ่งหรือว่าไม่นิ่งสำหรับผมอะครับผมชอบเมตาที่นิ่งนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องเลือกทาร์เก็ตก่อนที่จะสร้างไลน์อัพของตัวเองครับผมไม่ได้เป็นคนจัดไลน์อัพตามเมตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบจะจัดตามเคาน์เตอร์เมตาตามที่สไตล์ของผมชอบเล่นมากกว่าครับผม Well, that's always an exciting playstyle to watch, is a player that tries to counter the meta instead of going with it. So that's pretty cool to hear. But I have one more question before I let you go, and I've been asking this question to everybody. It's probably going to be hard because it's been hard for a lot of players to answer. Why should people root for you at the World Championship? ผมว่าคนต้องมาเชียร์ผมเพราะจะเห็นสิ่งใหม่ๆที่อีก7คนไม่ได้จะไม่ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแน่นอนครับผมว่าเด็กผมไลน์อัพผมจะต้องไม่เหมือนกับอีก7คนจะไม่ใช่เมตาปกติที่เขาเล่นแน่นอนครับอาจจะเห็นผมเป็นแบบเป็นมีเด็กที่แบบคาดไม่ถึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าผมไลน์อัพผมเนี่ยครับผมจะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนแล้วก็ผมจะพยายามเต็มที่จะพยายามโชว์ให้เห็นว่าไลน์อัพของผมก็สามารถเป็นแชมป์ได้ผมจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายามดึงศักยภาพของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดครับประมาณนั้นครับ
Well, I think that's a good as reason as any to root for you, and I'm excited to see different decks. Personally, always gets me excited. So that's all the questions that I had for you. So, Bankyugi, thanks so much for joining me, and good luck at the World Championship. Thank you, TJS. All right, well, make sure everybody out there, you tune into the World Championship, which will be happening on the YouTube channel, youtube.com/Hearthstone Esports, on December 12th and 13th. And for updates on Worlds and for information about all the competitors competing at the World Championship, you can head over to our Twitter at HS Esports or on our website, playhearthstone.com/esports.